ตัวมาก่อนเลยเอาติดต่อยังไงครับน้องครับลืมจักรยานครับแบนดี้ครับจักรยานล็อกกี้ออกมาขึ้นทางแล้วมาแล้วแบนดี้จักรยานแล้วแบนดี้ทางด้านนี้จักรยานเรือแบนดี้เอาละไปเลยล็อกกี้มาแล้วครับขึ้นสนามแล้วกลับตัวไหมกลับตัวเอาละดูแบนดี้จะไล่ทันเนี่ยเอาละแบนดี้ออกตัวมาแล้วเอาแล้วล็อกกี้ครับกลับตัวไปแล้วแบนดี้ก็ทำได้ดีเช่นกันแล้วเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชัยชนะอยู่ของใครแบนดี้หรือล็อกกี้แบนดี้แรงขึ้นมาแล้วครับแบนดี้แรงมากเลยทีเดียวนะเรามาดูกันนะแบนดี้หรือล็อกกี้ชนะงานนี้เอาละไม่มีการโกงแล้วล็อกกี้หรือแบนดี้ครับแบนดี้ปั่นขึ้นมาแล้วโอ้ชัยชนะเป็นของแบนดี้ครับ